สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ทุกเรื่องในโลกใบนี้ภาพการออกแบบกราฟิกจากคอมพิวเตอร์หรือ CG ของเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนพิสัยไกล H-20 ซึ่งจีนได้มีการพัฒนามาตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ 2000 ได้มีการตีพิมพ์ในนิตยสารที่พิมพ์โดยบริษัทป้องกันประเทศของจีนและกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนตามรายงานข่าวของ South China Morning Post ในฮ่องกงเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมและนิตยสาร Modern Weaponry ที่ดำเนินการโดยอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศที่ใหญ่ที่สุดของจีน Norinco ของรัฐบาลจีนซึ่งเป็นบริษัทด้านความมั่นคงของรัฐและผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ของจีนได้เปิดตัวภาพถ่าย CG ของ H-20 จำนวน 4 ภาพH-20 เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนทางยุทธศาสตร์พิสัยไกลรุ่นต่อไปของจีนและยังไม่มีรูปถ่ายอย่างเป็นทางการที่เผยแพร่โดยรัฐบาลจีนเมื่อดูจากภาพถ่าย CG H-20 ออกแบบมีช่องคลังบรรทุกอาวุธภายในลำตัวเครื่องหรือเรียกว่า Internal Weapon Bay และส่วนหางของเครื่องบินแบบปรับได้ติดตั้งเรดาร์ที่ด้านหน้าของลำตัวเครื่องบินและช่องรับอากาศพร้อมติดตั้งฟังก์ชันล่องหนทั้งสองด้านของลำตัวเครื่องบินเครื่องบินยังเคลือบสีเทาดำด้วยสารวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์หรือเรียกว่า RAM เกี่ยวกับภาพที่ปล่อยออกมาของ H-20 จอห์น กราเวตผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องบินของนิตยสารการทหารของอังกฤษ Jane's Defense Weekly วิเคราะห์ว่า H-20 ได้รับการออกแบบโดยเน้นที่ความสามารถในการล่องหนและการบินระยะไกลมากกว่าความเร็วนอกจากนี้เขายังชี้ให้เห็นว่า H-20 มีความสามารถในการโจมตีเกินกว่าเส้นที่เรียกว่า The Second Iceland Chain หรือสายโซ่แห่งดินแดนวงล้อมชั้นที่ 2 สายโซ่แห่งดินแดนวงล้อมชั้นแรกหรือกลุ่มหมู่เกาะชั้นแรกเริ่มต้นจากหมู่เกาะคิริวโอกินาวาญี่ปุ่นไต้หวันฟิลิปปินส์และช่องแคบมาลากาและกลุ่มหมู่เกาะชั้นที่ 2 หมายถึงเส้นเสมือนที่เชื่อมระหว่างกวมเกาะไซปันและปาปัวนิวกินีเขายังวิเคราะห์ต่ออีกว่าเนื่องจากความสามารถของ H-20 ในการโจมตีข้ามเส้นดังกล่าวนั่นหมายความว่ามันสามารถคุกคามทรัพย์สินและผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้ H-20 จึงมีศักยภาพที่จะเป็นผู้พลิกเกมเมื่อเริ่มใช้งานแนวความคิดของแนวป้องกันเสมือนได้รับการเสนอครั้งแรกโดยดักเลสซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐระหว่างสงครามเกาหลีในปี 1951 ในการปิดล้อมทางยุทธศาสตร์ต่อจีนและโซเวียตตั้งแต่ปี 1951 จีนยังใช้แนวคิดนี้เป็นแนวคิดในการขยายอิทธิพลของจีนในน่านน้ำเอเชียตะวันออกและยังเป็นแนวทางเส้นทางขัดขวางสหรัฐอเมริกาโดยเรียกยุทธศาสตร์นี้ว่าการต่อต้านการเข้าถึงการปฏิเสธไม่ให้เข้าพื้นที่หรือ A2AD จีนกำลังสร้างกลยุทธ์ที่จะฝ่าฝืนโดยการข้ามผ่านกลุ่มหมู่เกาะชั้นแรกและกลุ่มหมู่เกาะชั้นที่ 2ในขณะเดียวกันก็ปิดกั้นการเข้าถึงของสหรัฐอเมริกาปัจจุบันประเทศทางตะวันตกรวมทั้งสหรัฐอเมริกากำลังแสดงความสนใจอย่างมากต่อการพัฒนา H-20 ของจีน IUSI สถาบันป้องกันและรักษาความปลอดภัยของประเทศอังกฤษกล่าวในรายงานเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนพิสัยไกลของจีนจะเป็นการเตรียมการความสามารถในการข้ามทวีปได้อย่างแท้จริงเพื่อจีนจะแสดงอิทธิพลนอกเหนือเขตน่านน้ำของจีนเองรายงานระบุว่าในเวลานี้ H-20 ที่ติดตั้งแบบขีปนาวุธนิวเคลียร์และแบบธรรมดาจะเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญสำหรับกองทัพอากาศจีนนอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังคาดการณ์ว่าน้ำหนักสูงสุดที่เครื่องบินสามารถนำลอยขึ้นได้ของ H-20 จะสูงถึง 200 ตันและน้ำหนักบรรทุกสูงสุดจะประมาณ 45 ตันมันยังสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงและกล่าวกันว่าสามารถบรรทุกจรวดลอดล่องหนความเร็วเหนือเสียงได้จำนวน 4 ลูกคุณลักษณะที่สำคัญของ H-20 คือการใช้หางของเครื่องบินแบบปรับได้เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B2 ของอเมริกาอย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นเครื่องบินแบบไร้หางอย่างในกรณีของ F117 เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนลำแรกของอเมริกาที่มีแผนหางทำให้เกิดค่าพื้นที่สะท้อนเรดาร์หรือ RCS เพิ่มขึ้นจากด้านข้างดังนั้น B2 จึงทำแบบไร้หางเพื่อเพิ่มสมรรถนะการล่องหนให้สูงสุดมากกว่าความคล่องตัวให้สูงในอีกทางหนึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า H-20 ของจีนใช้ส่วนหางแบบปรับได้เพื่อใช้ในการปฏิบัติการโดยการยกหางของเครื่องบินขึ้นเมื่อต้องการใช้ให้เกิดความคล่องตัวสูงและพับลงเมื่อเพิ่มประสิทธิภาพการล่องหนให้สูงสุดนี่ยังเป็นแนวคิดที่ได้รับการพิจารณาสำหรับการเปิดตัวใน NGAD Next Generation Air Dominance ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 6 ของสหรัฐอเมริกานอกจากนี้เมื่อเร็วๆนี้สื่อของสหรัฐอเมริกาได้รายงานว่ามีการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดูเหมือนเป็น
โรงเก็บเครื่องบินสำหรับ H-20 เมื่อวันที่ 19 นิตยสาร The Drive ได้รายงานว่าฐานทัพอากาศในมณฑลเซียงจูทางตะวันออกของจีนกำลังถูกขยายอย่างมีนัยสำคัญและจะสร้างโรงจัดเก็บเครื่องบินที่มีความอ่อนไหวต่อการเปิดเผยข้อมูลในพื้นที่แห่งนี้มีข่าวลือสะพัดว่าอาจจะเป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติการ H-20 และนิตยสาร The Drive ยังรายงานว่าพื้นที่ที่เป็นโรงเก็บเครื่องบินขนาดใหญ่มีพื้นที่ประมาณ 30,000 ตารางเมตรถูกระบุตำแหน่งว่าอยู่ในรอบพื้นที่ฐานทัพอากาศผ่านภาพถ่ายจากดาวเทียมโรงเก็บนี้เชื่อมต่อฐานและลานวิ่งของกองทัพอากาศที่มีทางผ่านเฉพาะส่วนที่เป็นพื้นที่สีขาวด้านบนขวาของฐานเป็นส่วนที่ขยายและในภาพดาวเทียมล่าสุดพื้นที่ส่วนนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วกรมการบินที่ 30 ซึ่งประจำการอยู่ที่ฐานนี้เป็นหน่วยที่ปฏิบัติการสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิด H-6M และได้รับการยืนยันแล้วว่าสำหรับ WZ-8 ซึ่งเป็นเครื่องบินลาดตระเวนไร้พลขับความเร็วเหนือเสียงระดับสูงที่อยู่ในพื้นที่นี้ด้วยและเมื่อ WZ-8 ไม่ได้เป็นสิ่งที่มีความลับสูงอีกต่อไปดังนั้นผู้เชี่ยวชาญของสหรัฐอเมริกาประเมินว่าสถานที่นี้น่าจะมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการสำหรับ H-20ดังที่กล่าวไว้แล้วก่อนหน้านี้ H-20 ของจีนคาดว่าจะมีน้ำหนักสูงสุดที่เครื่องบินสามารถนำขึ้นได้อยู่ที่ 200 ตันเมื่อเทียบกับเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่น B-52 และ B-1 ของสหรัฐที่จะบรรทุกอาวุธธรรมดาหรืออาวุธนิวเคลียร์ได้ถึง 45 ตันและมีรัศมีปฏิบัติการมากกว่า 6,000 กิโลเมตรกระทรวงกลาโหมสหรัฐประเมินพิสัยของ H-20 อาจจะมากกว่า 8,500 กิโลเมตรหากเป็นเช่นนี้แล้วจีนจะสามารถโจมตีโดยข้ามเส้นหมู่เกาะชั้นที่ 2รวมถึงญี่ปุ่นและกวมได้ไกลถึงฮาวายซึ่งเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองเรือแปซิฟิกของสหรัฐและฐานทัพอากาศทินโดทางตอนเหนือของออสเตรเลียซึ่งกองทัพอากาศสหรัฐมีแผนที่จะใช้แทนเกาะกวมอย่างไรก็ตามเป็นที่ทราบกันดีว่าเครื่องยนต์ของ H-20 กำลังพัฒนาให้แตกต่างจาก J-20 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนลำแรกของจีนกรณีของ J-20 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนกำลังสูงเครื่องยนต์ WS-15 กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาแต่เครื่องบินทิ้งระเบิด H-20 คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ WS-10 ที่อัปเกรดแล้วหรือเครื่องยนต์ AL-31EM-23 หรือ NK-321 ที่ผลิตในรัสเซียเครื่องยนต์ของ H-20 คาดว่าจะใช้เวลา 2-3 ปีจึงจะแล้วเสร็จด้วยเหตุนี้จึงคาดว่าความคล่องตัวและประสิทธิภาพของการล่องหนของรุ่นเริ่มต้นของ H-20 จะต่ำกว่าที่คาดไว้ในขณะเดียวกันสหรัฐและรัสเซียก็กำลังพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ใหม่โดยมีเป้าหมายที่จะนำไปใช้ในการต่อสู้ภายในปี 2025สหรัฐอเมริกากำลังพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดใหม่ที่มีความสามารถทางอากาศ B-21 Raider และรัสเซียก็กำลังพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์รุ่นต่อไปที่เรียกว่า PARC-DA ที่สามารถบรรทุกขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงได้อันที่จริง Chihan Airplane Industrial Corporation ซึ่งรับผิดชอบการพัฒนา H-20 มีกำหนดจะเปิดตัว H-20 ที่จูไห่แอร์โชว์ซึ่งมีกำหนดจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วหลังจากการปล่อยภาพ H-20 ที่คลุมด้วยผ้าในเดือนพฤษภาคม 2018 แต่เนื่องจากการระบาดของไวรัสทำให้การแสดงทางอากาศถูกยกเลิกและการเปิดตัวของ H-20 ก็ถูกยกเลิกเช่นกันอย่างไรก็ตามเมื่อต้นปีที่ผ่านมาจีนได้เผยแพร่คลิปวิดีโอเชิญชวนการรับสมัครนักบินใหม่ของกองทัพอากาศจีนซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าการพัฒนา H-20 นั้นใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วฮ่องกง South Morning Post กล่าวว่ามีความเป็นไปได้ที่จีนจะเปิดตัว H-20 ที่จูไห่แอร์โชว์ในเดือนพฤศจิกายนนี้เมื่อใดที่กองทัพจีนเริ่มใช้ H-20 นั่นหมายความว่าจีนมีคลังแสงนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์หรือ3เหล่านิวเคลียร์คือขีปนาวุธข้ามทวีปที่สามารถยิงได้จากภาคพื้นดิน ICBM เครื่องบินทิ้งระเบิดที่โจมตีทางอากาศ Strategy Bomber และขีปนาวุธที่ยิงจากเรือดำน้ำ SLBMจากการได้รับการประเมินว่าเป็นอาวุธที่สามารถขยายแนวป้องกันกองทัพเรือที่จีนจัดขึ้นเพื่อป้องกันการเข้าถึงของสหรัฐนั่นเป็นสิ่งที่สหรัฐจะต้องปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ที่มีต่อจีนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้รู้สึกเหมือนว่าสงครามเย็นครั้งใหม่เกี่ยวกับอำนาจเหนือโลกกำลังใกล้เข้ามาอีกครั้งโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ทะเลจีนใต้ซึ่งเรียกว่าดินปืนของเอเชียฉันคิดว่าคุณควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเรื่องนี้ไว้บ้างเพราะนี่คือทุกเรื่องในโลกใบนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและทุกคอมเมนต์นะคะแล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันให้เยอะๆนะคะแล้วกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ